เวลาเรานึกถึงภาพของผู้นำในประวัติศาสตร์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพของผู้พิชิตที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ สร้างอาณาจักรด้วยเลือดด้วยสงคราม ใช่ค่ะภาพนั้นชัดมากแต่อืมจะมีสักกี่คนครับที่โลกจดจำไม่ใช่เพราะสงครามที่ก่อ แต่เป็นเพราะสงครามที่เขาเป็นคนหยุดมันเอง น่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเชิงลึกถึงเรื่องราวของกษัตริย์พระองค์หนึ่งในอินเดียโบราณครับผู้ที่เปลี่ยนจากทรราชที่อาจจะเรียกได้ว่าโหดเหี้ยมที่สุดคนหนึ่งจนได้ฉายาว่าอโศกผู้ดุร้าย แล้วก็กลายมาเป็นธรรมราชาที่ยิ่งใหญ่ ใช่ครับพระนามของพระองค์คือพระเจ้าอโศกมหาราช แล้วเรื่องราวของพระองค์นี้นะคะ มันไม่ได้ถูกเขียนไว้แค่ในคัมภีร์ที่อาจจะเลือนหายไปตามเวลา แต่ว่ามันถูกสลักเอาไว้เลยค่ะ สลักลงบนแผ่นหิน ลงบนเสาหินขนาดใหญ่ยักษ์ที่ยังตั้งอยู่จนถึงทุกวันนี้ 2,000 กว่าปีแล้ว โอ้โห ในการคุยกันครั้งนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพระเจ้าอโศกผ่านหลักฐานชิ้นเอกพวกนี้กันค่ะ ตั้งแต่เบื้องหลังการสร้างที่มันเป็นเหมือนแบบว่าสุดยอดโครงการวิศวกรรม แล้วก็สื่อสารมวลชนในยุคนั้นเลย ไปจนถึงการไขปริศนาภาษาที่คนลืนไปแล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็การค้นพบข้อความแห่งสันติภาพที่มันเคยเงียบหายไปเป็นพันปี น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยดีกว่า อะไรที่หล่อหลอมให้เจ้าชายองค์หนึ่ง กลายเป็นจันทาโศกหรือว่าอโศกผู้ดุร้ายได้ครับ คงต้องย้อนไปดูภาพอินเดียในยุคนั้นก่อนเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ต้องย้อนกลับไปเยอะเลย ลองนึกภาพอินเดียเมื่อประมาณ 300 ปีก่อนคริสตกาลนะคะ ครับ ดินแดนที่เรียกว่าชมพูทวีปตอนนั้นคือยังเต็มไปด้วยแคว้นเล็กๆเต็มไปหมดเลย มีแคว้นมัคคตเป็นเหมือนศูนย์กลางอำนาจ แล้วจู่ๆก็มีตัวแปรสำคัญเข้ามา ใช่ค่ะ การมาถึงของอเล็กซานเดอร์มหาราชจากกรีกเข้ามาเขย่าสถานการณ์ทั้งหมดเลย ถึงแม้สุดท้ายท่านจะถอยทัพกลับไปนะคะ แต่มันก็ทิ้งสุญญากาศทางการเมืองเอาไว้มหาศาล และช่องว่างตรงนี้เองที่เปิดโอกาสให้ดาวดวงใหม่แจ้งเกิด จันทรคุปตมรยะ ซึ่งก็คือคุณปู่ของพระเจ้าอโศก ใช่เลยค่ะ แล้วท่านก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีกุญซือคู่ใจคือชานักยะ อ๋อจันทยะ หรืออีกชื่อคือเกาติระยะค่ะ ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนมีขงเบ้งอยู่ข้างตัวเลย ครับผม จานักยะเป็นคนเขียนคัมภีร์อัฏฐศาสตร์ซึ่งเป็นตำราการปกครองที่ทรงอิทธิพลมากๆ เนื้อหาหลักๆก็คือบอกว่าถ้าจะรวมชาติให้เป็นปึกแผ่นได้เนี่ยต้องใช้อำนาจเด็ดขาด ต้องใช้การทหาร ซึ่งแนวคิดนี้แหละค่ะที่ส่งต่อไปถึงรุ่นหลานอย่างพระเจ้าอโศกในยุคแรกๆด้วย พอมาถึงรุ่นของเจ้าชายอโศกเอง เส้นทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับ ได้ยินมาว่าพระบิดาคือพระเจ้าพินทุสารไม่ค่อยโปรดปรานเท่าไหร่ ตามตำนานทางพุทธศาสนาเล่าไว้แบบนั้นค่ะ อาจจะด้วยเรื่องรูปโฉมหรือเหตุผลอื่น แต่ที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือความสามารถทางการรบกับการปกครองนี่โดดเด่นมาก ครับ การที่ถูกส่งไปเป็นอุปราชคุมเมืองใหญ่ที่อยู่ไกลๆอย่างอุเชนีกับตักกศิลาเนี่ย มันกลายเป็นบทเรียนสำคัญเลยนะคะ มันทำให้พระองค์ได้เห็นปัญหาจริงๆของคนในจักรวรรดิ ไม่ได้อยู่แต่ในวัง ใช่ค่ะ แล้วประสบการณ์ตรงนี้แหละที่หล่อหลอมให้พระองค์มีความทะเยอทะยานสูงมาก สูงจนกระทั่งพอพระบิดาสวรรคตก็เกิดสงครามกลางเมืองแย่งบัลลังก์กันเองในหมู่พี่น้อง นานถึง 4 ปีเลยค่ะ แล้วชัยชนะของพระเจ้าอโศกก็แลกมาด้วยเลือดจริง รุนแรงมากค่ะ ท่านปราบพระเชษฐา ปราบคู่แข่งทางการเมืองจนหมดสิ้นเลย ว่ากันว่าสังหารพี่น้องไปเกือบ100 คน จนได้สมญานามว่าจันทาโศกที่แปลตรงๆเลยว่าอโศกผู้ดุร้าย ๆ ครับ ถึงขนาดมีตำนานเล่าถึงขุมนรกของอโศกเลยนะคะ เป็นคุกพิเศษที่สร้างขึ้นมาเพื่อทรมานศัตรูโดยเฉพาะเลย โห พอครองบัลลังก์ได้มั่นคงแล้วจักรวรรดิมารยะตอนนั้นก็คือโอ้โหใหญ่มากนะครับ ครอบคลุมไปเกือบจะทั่วอินเดียแล้ว เหลือแค่แคว้นเดียวที่เป็นเหมือนก้างชิ้นสุดท้าย แคว้นกาลิงคะ ทำไมแคว้นนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นครับ กาลิงคะหรือว่ารัฐโอริสะในปัจจุบันนะคะ มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มากค่ะ เป็นศูนย์กลางการค้าทางทะเลที่มั่งคั่ง มีกองทัพเรือที่เข้มแข็ง อ๋อ และที่สำคัญที่สุดคือ เป็นประตูการค้าสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานี่เอง เท่ากับว่าถ้าได้กาลิงคะก็คือคุมเส้นทางการค้าสำคัญทั้งหมดเลย ถูกต้องค่ะ และสงครามเพื่อยึดกาลิงคะในปี 261 ก่อนคริสตกาลก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สะเทือนประวัติศาสตร์โลกไปเลย หลักฐานที่ทรงพลังที่สุดคือสิ่งที่พระองค์บันทึกด้วยตัวเอง ในศิลาจารึกหลักที่ ใช่ครับ ซึ่งมันไม่เหมือนการประกาศชัยชนะเลย แต่เหมือนเป็นคำสารภาพบาปมากกว่า
เป็นบันทึกที่น่าทึ่งมากค่ะ เพราะปกติกษัตริย์ผู้ชนะสงครามที่ไหนจะมาบรรยายถึงความเลวร้ายของมันเองใช่ไหมคะ นั่นสิครับ แต่จารึกนี้ระบุตัวเลขผู้เสียชีวิตไว้กว่า 100,000 คน แล้วก็ถูกจับเป็นเฉลยอีก150,000 คน ภาพความพินาศตรงหน้าเนี่ยทำให้พระองค์รู้สึกสลดพระทัยอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ เกิดความสำนึกผิดครั้งใหญ่ที่ในจารึกใช้คำว่าธรรมโศก ซึ่งนี่คือภาพจำที่คนส่วนใหญ่มีต่อพระเจ้าอโศกเลย คือสงครามครั้งเดียวเปลี่ยนคนโหดให้เป็นธรรมราชา แต่ในความเป็นจริง คือมันเรียบง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ หรือว่ามันมีปัจจัยอื่นด้วย เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่านักวิชาการก็ยังถกเถียงกันเรื่องนี้อยู่ ในขณะที่ศิลาจารึกของพระองค์เองจะเน้นเรื่องสงครามกาลิงคะใช่ไหมคะ ครับ แต่คัมภีร์ทางพุทธศาสนากลับไปให้ความสำคัญกับการที่พระองค์ได้พบกับนิโครทะสามเณรมากกว่า ว่านั่นคือจุดที่ทำให้เกิดความเลื่อมใสในคำสอน อ๋อ บางทีก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทั้งสองเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้ๆกัน แล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกัน จนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นั้น ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ผลลัพธ์ก็คือพระองค์ประกาศวางอาวุธ เปลี่ยนจากเถรโคสะหรือเสียงกลองศึก มาเป็นธรรมโคสะหรือเสียงประกาศธรรม พอเปลี่ยนนโยบายปุ๊บ จากสงครามมาเป็นธรรมะ มันก็เกิดคำถามใหญ่ตามมาทันทีเลย คือจะสื่อสารเรื่องนี้ออกไปทั่วจักรวรรดิที่ใหญ่ขนาดนั้นได้ยังไง ในยุคที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีแม้แต่กระดาษ และคำตอบของพระองค์ก็คือ หินค่ะ หิน แต่ไม่ใช่แค่การสลักหินธรรมดานะคะ มันคือโปรเจกต์วิศวกรรมและโลจิสติกส์ที่ยิ่งใหญ่ระดับเดียวกับการสร้างพีระมิดเลย ขนาดนั้นเลย ใช่ค่ะ ท่านเลือกใช้หินทรายสีเนื้ออ่อนจากเมืองที่จูนา ใกล้ๆเมืองพาราณสี เพราะว่ามันทนทาน เนื้อละเอียดแล้วก็ขัดเงาได้ดีมาก แล้วที่น่าทึ่งคือ เสาแต่ละต้นไม่ใช่การเอาหินมาต่อกันนะครับ แต่มันเหมือนการแกะสลักดินสอแท่งยักษ์ออกมาจากภูเขาทั้งลูก ใช่ค่ะ สูงเท่าตึก5 ชั้น หนักเท่ารถถังเป็น10 คัน และทั้งหมดนั้นคือหินก้อนเดียว ที่เรียกว่าโมโนลิติก แค่คิดตอนสกัดออกมาไม่ให้มันแตกก็ไม่น่าเชื่อแล้วนะคะ ใช่ครับ แต่ความท้าทายที่แท้จริงคือการขนย้ายค่ะ ต้องใช้แรงงานคนกับสัตว์มหาศาล ทั้งช้างทั้งวัว ลากเสาหนัก 50 ตันออกมาจากเหมืองโดยใช้ลูกลิ่งไม้ และค่อยๆลำเลียงลงแพไม้ขนาดยักษ์ ใช่ค่ะ ล่องไปตามแม่น้ำคงคา ซึ่งเป็นเหมือนทางด่วนในสมัยนั้น แล้วตอนยกขึ้นตั้งล่ะครับ เสาหนักขนาดนั้นทำยังไงให้มันตั้งตรงได้โดยไม่ล้มหรือหักไปซะก่อน สันนิษฐานกันว่าน่าจะใช้เทคนิคที่เรียกว่าทางลาดดินหรือ earth ram ค่ะ ทางลาดดิน คือค่อยๆ ก่อเนินดินให้สูงขึ้นเรื่อยๆ รอบๆ ฐาน แล้วก็ใช้ระบบรอกกับแรงงานคน ค่อยๆ ชักรอกดึงเสาขึ้นตั้งอย่างช้าๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอาศัยการคำนวณทางคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ที่แม่นยำมาก แต่มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าทึ่งที่สุดเลยคือ ผิวของเสา มันเงาเหมือนกระจกเลยนะครับ ใช่ค่ะ เงาจนทนแดดทนฝนมา 2,000 กว่าปี และที่พีคกว่านั้นคือ ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำได้ยังไง ใช่ค่ะ มันคือสุดยอดเทคโนโลยีที่หายสาบสูญไปเลย ที่เราเรียกกันว่า Morian Polish Morian Polish มันคือปริศนาที่นักโบราณคดีพยายามไขมานานมาก มีทฤษฎีว่าอาจจะใช้สารเคลือบจากธรรมชาติ แต่ทฤษฎีที่ดูเป็นไปได้มากกว่าคือ มันเป็นผลจากกระบวนการขัดด้วยมือล้วนๆค่ะ ขัดด้วยมือเนี่ยนะครับ กับหินทั้งแท่งเนี่ยนะ ค่ะ แต่เป็นการขัดอย่างต่อเนื่องยาวนานมากๆ โดยใช้ผงขัดที่มีความแข็งสูงอย่างควอตซ์ การขัดที่ยาวนานแล้วก็แรงเสียดทานมหาศาลทำให้เกิดความร้อนสูงจนโครงสร้างโมเลกุลที่ผิวหินมันเปลี่ยนไป อ๋อ กลายเป็นชั้นฟิล์มบางๆ ที่แข็งแล้วก็เรียบเนียนผิดปกติ เป็นเทคนิคที่ซับซ้อนและต้องใช้ความอดทนสูงมาก จนไม่มีใครทำได้อีกเลย หลังจากหมดยุคราชวงศ์เมารยา โดยเฉพาะหัวเสาสิงห์สี่ทิศที่สารนาถที่ตอนนี้กลายเป็นปราแผ่นดินของอินเดีย ใช่ค่ะ ชิ้นนั้นโด่งดังที่สุด สัญลักษณ์พวกนี้มีความหมายแฝงอยู่ใช่ไหมครับ แน่นอนค่ะ ศิลปะบนยอดเสาเนี่ยสะท้อนการผสมผสานวัฒนธรรมเลยนะคะ อย่างลายดอกบัวคว่ำก็ได้รับอิทธิพลจากเปอร์เซีย แต่สัญลักษณ์หลักๆเนี่ยถูกตีความในเชิงพุทธศาสนา อย่างสิงห์สี่ตัว สิงห์4 ตัวที่หันไปคนละทิศก็เปรียบเหมือนการประกาศธรรมะของพระพุทธเจ้าให้แผ่ขยายไปทั่วทุกสารทิศ ส่วนธรรมจักรที่อยู่บนฐานก็คือสัญลักษณ์ของคำสอนที่เคลื่อนไปข้างหน้าไม่หยุดนิ่ง ผมเห็นมีรูปสัตว์อื่นด้วย มีช้าง ม้า วัวสิงห์ ใช่ค่ะ
สัตว์ทั้ง 4 ชนิดนั้นอาจจะแทนทิศทั้ง 4 หรือบางทฤษฎีก็เชื่อว่าแทนเหตุการณ์สำคัญในพุทธประวัติ เช่นช้างแทนการประสูติม้าแทนการออกผนวดอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นการสื่อสารที่ทรงพลังแล้วก็วางแผนมาอย่างดีจริงๆครับ แต่ก็น่าเสียดายที่พอสิ้นยุคของพระเจ้าอโศกไปจักรวรรดิมารยะก็ค่อยๆเสื่อมลง แล้วเสาหินที่เคยเป็นเหมือนกระบอกเสียงของแผ่นดิน ก็ค่อยๆถูกลืมเลือนไป เกิดอะไรขึ้นครับ ก็พอราชวงศ์ล่มสลาย เสาบางต้นก็ถูกทำลายจากสงคราม บางต้นก็ถูกดินทรายทับถมจนมิด แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ คืออักษรพราหมีที่ใช้จารึกนะคะ ไม่มีใครอ่านออกอีกแล้ว อ้าว ค่ะ ความรู้ในการอ่านอักษรโบราณนี้ได้สาบสูญไปจากความทรงจำของผู้คนโดยสิ้นเชิง เสาหินที่เคยประกาศธรรมะ ก็เลยกลายเป็นแค่แท่งหินปริศนาที่เงียบงัน แต่ก็ยังมีคนเห็นความยิ่งใหญ่ของมันอยู่นะครับ อย่างในศตวรรษที่ 14 สุลต่านฟีรุสชาตุกลักษ์แห่งเดลี ทรงทึ่งกับเสาพวกนี้มาก มากขนาดที่สั่งให้ย้าย2 ต้นมาตั้งไว้ที่เดลีเลย โดยความเชื่อว่าเป็นกระบองของพีมะ วีรบุรุษในมหาภารตะ ใช่ค่ะ แล้วท่านก็พยายามหาคนมาอ่านจารึกด้วยนะคะ เชิญนักปราชญ์ที่เก่งทั้งภาษาเปอร์เซีย สันสกฤตมาหมดเลย แต่ก็ไม่มีใครถอดรหัสอักษรที่ดูแปลกๆพวกนี้ได้ ทั้งการเข้ามาของชาวอังกฤษในยุคล่าอาณานิคม และการมาถึงของชายที่ชื่อเจมส์ปรินเซป เจมส์ พรินเซปนี่เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากค่ะ เขาไม่ใช่นักภาษาศาสตร์หรือนักโบราณคดีมืออาชีพนะคะ แต่เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงก๊าซสาบอังกฤษที่เกาคาตา เอาเหรอครับ แต่ด้วยความที่เขาหลงไหลในเหรียญแล้วก็จารึกโบราณมาก ก็เลยใช้เวลาว่างทั้งหมดไปกับการพยายามไขปริศนานี้ เหมือนเป็นงานอดิเรกที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกเลยนะครับเนี่ยแล้วเขาทำได้ยังไงครับกับการถอดรหัสภาษาที่ตายไปแล้วเป็นพันปี เขาเริ่มจากการรวบรวมสำเนาจารึกจากทั่วอินเดียมาเปรียบเทียบกันค่ะ แล้วก็ไปเจอจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากบนเหรียญ2 ภาษา เหรียญ2 ภาษา ใช่ค่ะ เป็นเหรียญของกษัตริย์กรีกอินเดีย ซึ่งมีจารึกทั้งอักษรกรีกที่เขาอ่านได้ กับอักษรคารอสถี ซึ่งเป็นอักษรโบราณของอินเดียอีกแบบหนึ่ง ก็เลยทำให้เขาถอดรหัสอักษรคารอสถีได้ก่อน พอได้1 ภาษาก็เหมือนได้กุญแจมาไขอีกภาษาหนึ่ง คล้ายๆอย่างนั้นเลยค่ะ พอมาดูอักษรพราหมี เขาใช้วิธีสังเกตคำที่ปรากฏซ้ำๆกันบ่อยๆ ในจารึกหลายแห่ง โดยเฉพาะคำที่อยู่ท้ายๆจารึก เขาสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นคำอุทิศส่วนกุศลหรือการบริจาค อ๋อ เหมือนเวลาเราไปเจอศิลาจารึกตามวัดในไทย ที่มักจะลงท้ายด้วยชื่อผู้บริจาคนั่นเอง เขาใช้หลักการเดียวกันเลย ใช่เลยค่ะ เขาสันนิษฐานว่าคำที่เจอบ่อยๆ คือคำว่าทานำหรือดานำที่แปลว่าการบริจาค ครับ พอเดาคำนี้ได้ก็ทำให้ระบุตัวอักษรทนม ได้สำเร็จ พอได้จิ๊กซอว์ชิ้นแรก หลังจากนั้นก็ค่อยๆต่อภาพจนสมบูรณ์ ถอดรหัสอักษรพราหมีได้ทั้งหมดในปี 1837 แต่พออ่านออกก็เจอปริศนาใหม่ทันที ใช่ค่ะ เพราะจารึกทั้งหมดกล่าวถึงกษัตริย์พระนามว่า เทวานัมปิยะปิยะทัศสีซึ่งแปลว่าผู้เป็นที่รักของทวยเทพ แต่ชื่อนี้ไม่มีอยู่ในบันทึกประวัติศาสตร์อินเดียที่ใครรู้จักเลยตอนนั้น เหมือนจะเจอทางตันอีกรอบ ครับ เป็นทางตันจริงๆค่ะ จนกระทั่งมีนักวิชาการอีกคนหนึ่งลองไปค้นคว้าพงศาวดารของศรีลังกา คือคัมภีร์ทีปวงศ์กับมหาวงศ์ แล้วก็เจอ แล้วก็ไปเจอข้อความที่ระบุไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ว่าปิยทัสสีคืออีกพระนามหนึ่งของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์มาวริยะ พระเจ้าอโศก ในวินาทีนั้นเอง พระเจ้าอาโศกก็กลับมาจากหน้าประวัติศาสตร์เลย จากกษัตริย์ในตำนานกลายเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริง และข้อความที่เคยเงียบงันบนเสาเห็นกว่า 30 แห่งทั่วอินเดีย ก็พร้อมที่จะเล่าเรื่องราวของพระองค์ให้โลกฟังอีกครั้งหนึ่ง แล้วพอโลกได้ฟัง ก็ต้องตะลึงกับเนื้อหาในพระราชองค์การเหล่านั้นเลยนะครับ ใช่ค่ะ เพราะมันก้าวหน้ากว่าที่ใครจะจินตนาการได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องศาสนา แต่ครอบคลุมไปถึงนโยบายสวัสดิการสังคม การสร้างถนน ขุดบ่อน้ำ ปลูกต้นไม้ให้ร่มเงา เดี๋ยวนะครับ มีเรื่องโรงพยาบาลสำหรับสัตว์ด้วยเหรอครับ นี่เรากำลังพูดถึงเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ คือทุกวันนี้เรื่องสวัสดิภาพสัตว์ยังเป็นเรื่องใหม่ในหลาย ๆ ที่เลยนะ แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอินเดียยุคโบราณ ใช่ค่ะ มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสำหรับมนุษย์ และสัตว์ควบคู่กันไปเลย ถือเป็นระบบสาธารณสุขสำหรับสัตว์ ครั้งแรก ๆ ของโลกเลยก็ว่าได้ สุดยอดเลย นอกจากนี้ยังมีการออกกฎหมายคุ้มครองสัตว์
ห้ามการฆ่าสัตว์เพื่อบูชายัน แล้วก็จำกัดการล่าสัตว์เพื่อความบันเทิงด้วย มีรายละเอียดในจารึกฉบับที่ 1ที่ผมว่าน่าทึ่งมาก คือระบุว่าจากเดิมที่เคยฆ่าสัตว์ทำอาหารในครัวหลวงวันละหลายแสนตัว ลดลงเหลือแค่นกยูง2 ตัวกับเนื้อ1 ตัว และยังบอกด้วยนะครับว่าในอนาคตจะเลิกฆ่าทั้งหมด เป็นการแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงไม่ใช่แค่คำประกาศสวยหรู อีกประเด็นที่ก้าวล้ำมากสำหรับยุคนั้นคือเรื่องความอดทนอดกลั้นทางศาสนาค่ะ แม้พระองค์จะเลื่อมใสในพุทธศาสนาอย่างยิ่ง แต่ก็ทรงให้ความเคารพและอุปถัมภ์ทุกศาสนา ทั้งพราหมณ์ เชน หรืออาชีวกะ ครับ ในจารึกฉบับที่ 12 มีประโยคทองเลยนะคะ กล่าวไว้อย่างคมคายมากว่า การยกย่องศาสนาของตน แต่ติเตียนศาสนาของผู้อื่น คือการทำร้ายศาสนาของตนเอง โห เป็นคำสอนที่ยังทันสมัยอยู่เลยนะครับในโลกปัจจุบัน นอกจากนโยบายการปกครองแล้ว เสาพวกนี้ยังทำหน้าที่เป็นเหมือนหมุดหมายยืนยันประวัติศาสตร์ของพระพุทธเจ้าด้วย โดยเฉพาะเสาที่ลุมพินี เสาต้นนั้นเปรียบเสมือนสูติบัติของพระพุทธเจ้าเลยค่ะ สูติบัติเลย เพราะจารึกระบุอย่างชัดเจนว่า ณ ที่นี้คือสถานที่ประสูติของพระพุทธศากยมุนี การค้นพบเสาต้นนี้ทำให้ข้อสงสัยที่ว่าพระพุทธเจ้าอาจเป็นเพียงบุคคลในตำนานหมดไปเลย ยืนยันตำแหน่งทางผู้มีศาสตร์ได้เลย ใช่ค่ะ นอกจากนี้พระองค์ยังประกาศให้หมู่บ้านลุมพินีเป็นเขตปลอดภาษีด้วย ส่วนเสาที่สารนาถสถานที่ปฐมเทศนา ก็มีพระราชองค์การที่มุ่งรักษาสังฆมณฑลสั่งห้ามไม่ให้เกิดความแตกแยกในหมู่สงฆ์สะท้อนบทบาทในฐานะองค์อัครศาสนูปถัมภโกอย่างแท้จริง และภารกิจของพระองค์ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในจักรวรรดิค่ะ มีการแต่งตั้งข้าราชการพิเศษเรียกว่าธรรมมหาอำมาตย์เพื่อเดินทางไปเผยแพร่หลักจริยธรรม แล้วที่สำคัญก็คือการส่งสมณทูต9 สายไปยังดินแดนต่างๆ หลังการสังคายนาครั้งที่ 3 ซึ่งหนึ่งในนั้นคือสายของพระโสนะและพระอุตระที่เดินทางมายังดินแดนสุวรรณภูมิ ดินแดนของเรานี่เอง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นรากฐานสำคัญของพุทธศาสนาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงบ้านเราด้วย ส่วนอีกสายที่สำคัญมากก็คือสายของพระมหินทร์ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระองค์เอง ค่ะ ท่านนำพุทธศาสนาไปประดิษฐานที่ศรีลังกาจนรุ่งเรืองมาถึงปัจจุบัน แต่ก็อย่างที่คุยกันไปตอนต้นนะครับถึงเรื่องราวจะยิ่งใหญ่ แต่ก็ยังมีมุมให้นักวิชาการถกเถียงกันอยู่เสมอ ใช่ค่ะ อย่างเรื่องพัฒนาการทางความเชื่อของพระองค์เอง จารึกในยุคแรกๆจะเน้นคำว่าธรรมะในความหมายกว้างๆที่ทุกศาสนาเข้าถึงได้ แต่จารึกในยุคหลังๆจะมีความเป็นพุทธศาสนาที่เข้มข้นและชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าพระองค์ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความคิดความเชื่อที่พัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา พอมองย้อนกลับไปทั้งหมดนี่จะเห็นได้เลยว่าเสาอโศกไม่ใช่แค่โบราณวัตถุนะครับ ไม่ใช่เลยค่ะ แต่มันคือมรดกทางความคิดของมนุษยชาติ เป็นสัญญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านจากความรุนแรง สู่สันติภาพ และการใช้การสื่อสารเพื่อสร้างสังคมในอุดมคติ เป็นการสื่อสารที่ตั้งใจส่งข้ามการเวลามาถึงพวกเราในปัจจุบัน ให้ได้เรียนรู้ถึงพลังของการสำนึกผิด และความเป็นไปได้ของการปกครองที่ใช้ศีลธรรมนำหน้าอำนาจ มันไม่ใช่แค่เรื่องราวในอดีต แต่เป็นบทเรียนที่ยังคงสะท้อนมาถึงปัจจุบัน ครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ได้คบคิดกัน ในยุคสมัยของเราที่ข้อมูลข่าวสารหลั่งไหลอย่างรวดเร็ว ฉาบฉวย และบางครั้งก็เต็มไปด้วยความเกลียดชัง เราจะเรียนรู้อะไรได้บ้างครับ จากความพยายามของพระเจ้าอโศกที่อุตสาหสกัดหินทั้งภูเขา ขนย้ายข้าง100 กิโลเมตร เพียงเพื่อจะสลักข้อความแห่งสันติภาพและคุณธรรม ลงบนสิ่งที่คงทนถาวรที่สุด เพื่อส่งสารที่ลึกซึ้งและยั่งยืนมาถึงคนรุ่นหลังอย่างพวกเรา